สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เอาคลิปสั้นมาฝากนะครับตัวนี้ก็เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะฮะผมอยากจะผ่าหัวมากเพราะ วันนี้ฝนตกทั้งวันนะครับไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมเลยนะครับคลิปยาวๆนะฮะแต่ว่าก็ทำงานอยู่นะครับวันนี้สวยเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศนะฮะฝนตกเดี๋ยวจะผ่าทำคลิปนะฮะแล้วก็มีอันนี้ว่าจะผ่านานแล้วก็ไม่ได้ผ่าสักทีนะครับเหลืองบุษราคำโอเคครับลงคลิปสั้นให้หายคิดถึงนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปยาวให้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ